บ้านหลังนี้ชื่อว่า 101R นะครับคุณโกวิทครับตอนที่คุยกับคุณโกวิทเนี่ยคุณโกวิทเล่าให้ฟังถึงเรื่องของบริบทโดยรอบเยอะมากเราก็จะเห็นจริงๆว่ามีอาคารที่ก็เป็นอพาร์ตเมนต์เป็นออฟฟิศบิลดิ่งนะครับแล้วก็มีแวร์เฮาส์อยู่ด้วยดังนั้นมันต้องถูกเอามาคิดตอนออกแบบบ้านแน่ๆแก้ปัญหาอะไรยังไงบ้างครับเนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้สภาพแวดล้อมก็จะเป็นเหมือนมีแวร์เฮาส์ที่คุณแก๊ปว่าแล้วก็มีอพาร์ตเมนต์อยู่รอบที่มองเห็นเรางั้นวิธีที่เราวางผังแล้วก็จะวางให้สามารถมีสเปซของตัวเองด้านในและด้านนอกก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีกระจกมากนะครับก็หลักการก็จะเป็นแบบนั้นครับแล้วจะเห็นว่าจากผืนที่ดินใหญ่ๆเลยเนี่ยครับตัวบ้านตอนนี้ตั้งอยู่ตรงกลางเลยมีพื้นที่ด้านหน้าเป็นพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีเช่นเดียวกันทำไมถึงเลือกปลูกบ้านตรงกลางครับที่ดินแปลงนี้นะฮะอนาคตเจ้าของบ้านอยากจะเผื่อที่ไว้สำหรับสร้างสำหรับบ้านของลูกๆด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีอาคารหลักอยู่ตรงกลางครับแล้วอย่างในแง่ของการออกแบบแลนด์สเคปตอนนี้ออกแบบไว้ยังไงบ้างครับเราวางผังต้นไม้เพื่อให้สอดคล้องกับฟังก์ชันที่เราอยากได้แล้วก็ตำแหน่งต้นไม้จะเป็นตำแหน่งที่เหมือนแทนฟาสาดของอาคารไว้บังแดดแล้วก็ทำให้การใช้งานง่ายและก็ดูแลรักษาง่ายครับอย่างตอนนี้ที่เห็นก็คือส่วนมากก็จะอยู่ตามแนวรั้วอย่างนี้นะครับก็คือส่วนหนึ่งเลยอย่างที่คุณโกวิทบอกเป็นฟาสาดช่วยป้องกันทางสายตาอะไรแบบนี้โดยรอบเลยอย่างมีจุดหนึ่งที่คุณโกวิทเล่าให้ผมฟังเพิ่มเติมคือมีการคิดแบบอินเวิร์สด้วยใช่ไหมฮะระหว่างถนนกับพื้นหญ้าแบบนี้เป็นยังไงฮะเล่าอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมครับหลักๆโดยทั่วไปเราใส่ต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะเป็นเหมือนใต้ต้นไม้ใหญ่ก็จะเป็นหญ้าหรือเป็นสวนแล้วก็ส่วนที่เป็นถนนก็เป็นถนนแต่ที่นี่เราลองเล่นกลับกันดูครับส่วนของที่เป็นถนนก็กลายเป็นหญ้าส่วนของต้นไม้ก็กลายเป็นหินนะครับด้านในเนี่ยถ้าสังเกตด้านหน้าของหน้าบ้านเราก็จะวางต้นไม้เราอยากให้บรรยากาศเป็นไม้เส้นๆดูเป็นบรรยากาศที่เป็นไม่ใช่ท็อปิคอลมากจะเป็นบรรยากาศที่เป็นเหมือนดูเป็นฝรั่งนิดหน่อยพันไม้ที่เลือกก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นซิลเวอร์โอ๊กเป็นต้นสนแล้วก็ทำให้บรรยากาศมันเย็นๆในอากาศร้อนเราอยากจะสร้างอย่างเย็นๆด้วยความรู้สึกของภาพจำของเวลาที่หลายคนไปเดินทางในยุโรปแล้วเห็นต้นไม้แบบนี้พอมาอยู่ที่นี่ก็ได้ภาพจำนั้นกลับมาอากาศร้อนมากตอนนี้อากาศก็ร้อนมากแต่ว่าก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ร้อนตามอากาศเพราะว่าเราเห็นต้นไม้เรานึกถึงเหมือนอยู่ในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่อากาศร้อนแต่เราก็เลือกพันไม้ที่อยู่ในอากาศร้อนได้ครับแล้วก็อย่างที่บอกการอินเวิร์สก็คือสมมติเราลองดูตรงแนวโคนต้นก็คือจะมีการเหมือนถมหินกรวดต่างๆเข้าไปใช่ไหมฮะอย่างต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เองก็ตามแล้วก็ส่วนที่อย่างตรงเนี้ยก็เลือกใช้บล็อกที่มันสามารถจะแบบปลูกหญ้าขึ้นมาได้ครับคือสำหรับผมคิดว่าการดูแลรักษาง่ายด้วยใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่ต้องมานั่งดูแลมากแล้วก็เรื่องการกวาดใบไม้ก็ง่ายนะครับส่วนของถนนเวลาที่เป็นหญ้าเลยเนี่ยมันก็ดูสดชื่นแล้วก็สะอาดแล้วก็ไม่ร้อนครับเวลาเรามองก็คือจะเห็นภาพที่เหมือนกับว่าอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางนิดนึงก็ดูแปลกตาครับจากส่วนที่ควรจะเป็นถนนก็มีหญ้าขึ้นมาแล้วก็บางส่วนที่ควรจะเป็นหญ้าก็เห็นหินกรวดอะไรแบบนี้ก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างครับผมครับทีนี้ก่อนจะเข้าไปภายในตัวบ้านนะครับอยากให้คุณโกวิทพูดถึง exterior โดยรวมของตัวบ้านนิดนึงทั้งเรื่องของฟอร์มแล้วก็เรื่องของวัสดุเนี่ยเราเห็นการใช้หินนะฮะตั้งแต่ด้านนอกเลยจริงๆมีคอนเซปต์ไอเดียยังไงบ้างครับเรารู้สึกว่าเวลาที่เป็นชั้นล่างของอาคารเราจะใช้วัสดุที่เหมือนสัมผัสได้วัสดุที่เรารู้สึกว่าเหมือนให้คุณค่ากับอาคารแล้วก็ด้านบนของอาคารแล้วก็เราไม่ได้สัมผัสถึงเราก็จะใช้เป็นสีทานะครับเพื่อประหยัดคอสด้วยแล้วก็ทำให้ความรู้สึกเราได้สัมผัสกับวัสดุที่อยู่ในระดับสายตานะครับอันนั้นคือวัสดุที่ใช้กับอาคารแล้วก็ตัวอาคารที่เป็นทรงโมเดิร์นเนี่ยครับก็มีรายละเอียดของวัสดุที่ทำให้มันเหมือนสัมผัสกับมนุษย์ที่เข้าไปสัมผัสในรายละเอียดของดีเทลได้ครับโอเคครับคือภายนอกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นกล่องโมเดิร์นที่ยังมีความปิดทึบเราเห็นการเจาะช่องเปิดบ้านนะครับแต่ว่าไม่สามารถจะมองเข้าไปเห็นถึงการใช้ชีวิตของคนภายในเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่าด้านในเนี่ยรูปแบบความรู้สึกการรับรู้เรื่องของสเปซจะแตกต่างไปขนาดไหนครับได้เลยครับเชิญครับโอ้ประตูใหญ่มากโอ้
เข้ามาเจอสเปซเป็นแบบดับเบิลวอลลุ่มสูงโปร่งอลังการเลยฮะจากข้างนอกที่เมื่อกี้คุยกันว่ามันเป็นบ้านที่อาจจะดูปิดทึบเป็นส่วนตัวหน่อยพอเข้ามานี่ก็เปิดโล่งเลยแล้วก็อย่างที่คุณโกเอพูดก็คืออยากให้ข้างในเหมือนมันมีพื้นที่ของตัวเองนะครับโอเคข้างนอกมันอาจจะมีอาคารมีอะไรอยู่เยอะแล้วคนอยู่ข้างในก็จะต้องรู้สึกโล่งไม่ได้อึดอัดใช่ครับใช่แล้วเป็นลักษณะคอนเซ็ปต์เหมือนคอร์ทยาร์ดคอร์ทยาร์ดที่มีแอร์พอเข้ามาเราก็จะรู้สึกมีคอร์ทยาร์ดแล้วก็มีเหมือนคานูปี้ทางเชื่อมแล้วตรงนี้เป็นคอร์ทยาร์ดภายในบ้านก่อนจะพูดถึงตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วบันไดนี่น่าพูดถึงมากแล้วก็สเปซต่างๆโดยรวมที่เห็นตรงนี้ก็มีความตื่นตาตื่นใจนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอพูดย้อนไปถึงด้านหน้านิดนึงตอนที่เราเดินเข้ามาครับก็จะเห็นในส่วนของแลนด์สเคปที่คุณโควิดบอกนะว่าพื้นน่ะส่วนที่มันเป็นหญ้ากับส่วนที่เป็นหินนะครับแล้วก็บริเวณทางเข้าเนี่ยผมเห็นจะมีดีเทลนิดนึงก็คือมีแลมป์เป็นทางลาดกับส่วนขั้นบันไดที่มันมีดีไซน์ว่าเหมือนมีทำช่องที่แบบซ่อนไฟแล้วก็มีการเล่นจังหวะระหว่างแบบทึบกับโปร่งอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับครับจริงๆบ้านหลังนี้เผื่อของคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับซึ่งในอนาคตเขาก็เผื่อไว้ว่าโอเคถ้าต้องใช้รถเข็นเนี่ยทำยังไงถึงจะสามารถขึ้นมาบนบ้านได้แล้วก็บ้านหลังนี้เรายกมาค่อนข้างสูงเหมาะกับสถานการณ์วันนี้เลยครับที่น้ำท่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่กังวลเรื่องน้ำท่วมเลยนะครับไม่ว่าจะท่วมเยอะแค่ไหนนะครับเพราะเรายกขึ้นมาสูงมากอันนี้ยกมาประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ1.20 เมตรแล้วก็ด้านใต้เราก็ทำเป็นการเซอร์วิสงานระบบทั้งหมดได้ไม่ต้องคอยทุบพื้นเพื่อเซอร์วิสนะครับงานระบบคือมันจะมีเป็นทางลงไปที่คนสามารถมุดเข้าไปได้ใช่แล้วก็ส่วนของทางขึ้นที่ขึ้นมาเพราะงั้นก็เลยทำทางลาดขึ้นมานะครับแล้วก็มีบันไดที่เป็นเน้นทางเข้าหลักแล้วก็บันไดเราก็อยากจะเป็นเหมือนแพทเทิร์นของทำ lighting design เนื่องจากทีมเราออกแบบ lighting design ด้วยเราก็อยากจะเป็นเหมือน random pattern สนุกของเราแล้วทำให้มันมีคาแรคเตอร์ของหลังนี้ต่างหากแล้ววัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุด้านหน้าจะเป็นหินแกรนิตหมดแต่ทำผิวอีกลักษณะหนึ่งก็ถ้าสังเกตมันก็จะไม่ได้ดูเป็นเงานะครับก็อารมณ์จะเป็นอย่างนั้นครับจากส่วนของบันไดเนี่ยผมเชื่อมต่อมายังส่วนของที่เก็บรองเท้าครับซึ่งดูเนียนมากตอนแรกมองไม่เห็นเลยจนคุณโกวินมาบอกตรงนั้นก็เป็นคล้ายๆกับตอนที่เราไป CC Residence เลยนะครับคือสำหรับผมโดยส่วนตัวยังไงบางทีเราก็ต้องมีตู้รองเท้านอกบ้านด้วยนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ตู้รองเท้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทราบว่ามันเป็นตู้รองเท้ามีแต่เจ้าของบ้านเท่านั้นที่จะเก็บรองเท้านะครับก็เลยเป็นไอเดียอย่างนั้นแล้วก็รอบนี้เราลองเป็นหินดูครับแล้วก็ออกมาอย่างเอฟเฟกต์อย่างที่เห็นครับผมครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีเป็นเหมือนมานั่งสำหรับนั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าได้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบของเรากับทุกหลังที่เราจะมีที่นั่งใส่รองเท้าหน้าบ้านแล้วผมรู้สึกมันเวลคัมดีมันเหมือนโอ่งไทยสมัยก่อนเหมือนให้น้ำอย่างเงี้ยมันเป็นการบอกถึงความเหมือนความเวลคัมของเจ้าของบ้านโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับคำพูดเลยเกี่ยวกับภาษาของสถาปัตยกรรมที่สร้างกันขึ้นมานะครับครับเหมือนเป็นมิตรอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งนะครับใช่ก็เป็นประสบการณ์นะครับแล้วประตูเราก็ทำเนื่องจากเป็นทางเข้าใหญ่เราก็เน้นประตูที่สเกลโอเวอร์สเกลนิดนึงนะครับก็สูง3.30 เมตรแน่นอนเวลาทำประตูนี้ก็ต้องมีดีเทลบางอย่างที่ทำให้ประตูมันแข็งแรงแล้วก็ระยะยาวมีปัญหาเรื่องการดูแลรักษานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นวิธีการบังไม่ให้ฝุ่นเข้ารวมถึงวิธีทำไงเพื่อให้ประตูมันไม่ยืดหดแล้วก็ติดเพราะบานมันใหญ่มากทีมันก็จะมีการขยายตัวก็จะมีเทคนิคบางอย่างเพื่อทำให้ประตู3 เมตรมันใช้การได้อันนี้คือมันต้องทำยังไงฮะมันมีหลายเทคนิคเลยครับวงกบเราไม่ได้ใช้วงกบไม้เป็นวงกบอลูมิเนียมซึ่งการยืดหดก็จะน้อยกว่ามันก็จะไม่ทับกันรวมถึงวิธีการเข้าไม้ให้มันยืดหดสลับด้านกันเพื่อให้มันคงทรงตัวอยู่ครับโอ้อันนี้เป็นดีเทลที่น่าสนใจเลยนะฮะจริงๆนอกจากตัวประตูที่เลือกเป็นไซส์ใหญ่แล้วเนี่ยครับพอเข้ามาจะเห็นว่าในหลายๆเอลิเมนต์เนี่ยสเกลหรือพอร์ชั่นเนี่ยใหญ่หมดเลยอย่างพื้นผนังขนาดของหินเองเนี่ยก็เป็นแผ่นที่แบบใหญ่เลยนะครับหรือแม้แต่กระทั่งผมมองไปเนี่ยพวกแบบเฟรมของหน้าต่างบานเลื่อนนี่คือแบบไซส์ใหญ่หมดเลยซึ่งพวกนี้ก็จะสร้างการรับรู้ให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในพื้นที่ที่มันดูกว้างขึ้นไม่ได้แคบเท่าไหร่ทีนี้จุดแรกที่อยากจะให้คุณนุ้ยพูดถึงก็คือส่วนของห้องนี้อันนี้คือเราเรียกว่าเป็นห้องรับแขกครับผมเป็นห้องรับแขกท
ที่จริงๆแล้วถ้าปิดประตูจากด้านในเนี่ยครับแขกสามารถเดินเข้าจากหน้าบ้านแล้วก็นั่งคุยกันได้เลยครับก็คืออย่างตรงเมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นแล้วมาก็คือเลี้ยวนิดนึงก็เข้ามาได้เลยครับคือสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่มีเพื่อนมาสามารถจะปิดห้องนี้เพื่อคุยกับเพื่อนได้เลยในขณะที่ลูกๆก็อยู่นั่งเล่นของตัวเองได้แล้วก็จะขึ้นลงบ้านได้สบายเพราะหลายครั้งก็มีคำถามว่าเวลาเรามีบันไดโชว์อย่างเงี้ยครับมันจะส่วนตัวไหมนะตอนที่มีแขกมาแล้วเราก็เดินโชว์กันอย่างนี้เลยเหรอนะครับห้องนี้ก็เลยเหมือนเป็นห้องที่สามารถจะปิดเพื่อแยกรองรับแขกอย่างเดียวเลยก็ได้แล้วก็คนในบ้านสามารถจะใช้ชีวิตปกติได้เลยครับก็เป็นการสร้างบรรยากาศให้เขามีความส่วนตัวจากวิธีการจัดผังครับแต่ว่าในส่วนของห้องรับแขกตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้าของก็น่าจะมานั่งบ่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมที่เรามองไปเห็นสวนด้านหน้าด้วยใช่แล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่งที่เมื่อกี้ผมชอบแล้วก็รู้สึกว่าฟอร์มมันน่าสนใจเลยแอบถามคุณโกวิทไปอันนี้คือต้นสนเกบิเลียนะครับมันเหมือนแบบว่าคนแบบหัวยุ่งๆเซอร์ฮะใบมันดูแบบว่าผมว่ามันดูแปลกตาดีฮะจริงๆมันเป็นสนจากออสเตรเลียที่มีคนมาเพาะในเมืองไทยนะครับที่อยู่ในเมืองไทยได้ทนร้อนทนอะไรได้ชอบแดดแล้วก็เป็นอันนึงที่เขามีออกดอกตลอดปีนะครับซึ่งผมคิดว่าเลี้ยงในสภาพที่เหมาะสมนี่มีดอกก็จะน่ารักดีครับทำให้บรรยากาศบ้านสดชื่นขึ้นความสูงมันนี่คือสูงสุดประมาณไหนครับมันก็ประมาณ3 เมตรอย่างเงี้ยครับก็สูงได้อยู่เหมือนกันครับก็เผื่อเป็นทางเลือกใครที่ชอบนะฮะมันก็จะให้ texture แล้วก็ให้แบบแมสที่ดูแตกต่างกันไปเลยครับโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้เราไปดูส่วนนั่งเล่นกันต่อครับบันไดนี่ผมรู้ว่าหลายคนอยากดูแต่เราเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับได้เลยครับโอเคครับส่วนนี้เนี่ยเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าโหเป็นแบบพื้นที่ที่เปิดโล่งมากๆแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะมากๆเหมือนกันจากฝั่งนี้นะครับจุดที่อยากให้เล่าก่อนเลยก็คือตัวผนังด้านหลังตรงนี้เนี่ยครับมันเป็นผนังที่วัสดุเดียวกันกับภายนอกเลยดังนั้นเราจะรู้สึกว่าเหมือนมันเกิดการเชื่อมโยงเลยใช่ไหมฮะครับเหมือนข้างนอกกับข้างในต่อเนื่องกันแล้วเป็นบรรยากาศเดียวกันเพราะงั้นเนี่ยเวลาเข้ามาเรารู้สึกมันตกลงนั่งอยู่ภายในหรือนั่งอยู่ภายนอกเป็นอารมณ์นั้นนะครับคล้ายๆกับว่าเหมือนกับผนังภายนอกเนี่ยมันก็แรปห่อเข้ามาที่ภายในด้วยเลยครับแล้วก็วิธีการในการที่จัดวางเรียงครับไม่ได้เรียงแบบปกติด้วยจะเห็นว่ามีทั้งแบบแผ่นใหญ่แผ่นเล็กแล้วก็มีการเรียงสลับกันรวมถึงมีการเซาะเว้นร่องไว้ด้วยนะฮะครับจริงๆแล้วเวลาทำแพทเทิร์นผนังมันก็จะเหลือเศษแล้วผมมันยังไงมันก็จะเหลือเศษเราไม่ได้ดีไซน์มาแล้วผนังนั้นมันลงกับขนาดสิ่งพอดีนะครับเราก็ทำแพทเทิร์นที่ในมันก็มีเศษแล้วก็กระเด็นเศษมันไปเถอะประมาณนั้นก็แล้วก็กระเด็นให้ในจังหวะที่เราในแง่ของดีไซน์เราชอบในแง่ของแพทเทิร์นที่เราชอบแล้วก็เราก็ทำร่องที่มันเป็นร่องที่มีหลายสเกลไม่ให้มันดูเป็นเหมือนกระเบื้องครับจริงๆสำหรับผมน่าเสียดายมากที่ทำหินแล้วมันแล้วดูเหมือนกระเบื้องเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เป็นหินมันก็จะมีความหนาของมันมีอะไรของมันที่มันทำให้มันดูแล้วแตกต่างครับตัวร่องนี้จริงๆส่วนหนึ่งก็คืออยากจะให้เห็นมิติความหนาของมันเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับใช่อย่างผนังกับพื้นนี่คือวัสดุเดียวกันป่ะครับผมยังแอบรู้สึกว่าลายมันไม่ค่อยเหมือนกันหรือมันมีวิธีการทำที่แตกต่างไหมเพราะว่าพื้นจะดูเหมือนมันกว่านะวิธีการทำผิววิธีทำผิวแตกต่างกันครับซึ่งโอเคกับการเป็นพื้นการทำผิว texture surface ให้เป็นแบบนี้ก็อาจจะเหมาะกับการทำความสะอาดด้วยไหมแล้วก็ไม่ลื่นแล้วก็ดูเวลามันมีเลอะอะไรหน่อยมันดูไม่ออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาเนี่ยคือผมรู้สึกว่าโทนสีของบ้านหลังนี้มันมีความละมุนมันดูนวลตาดูสบายครับอย่างสีที่เลือกใช้เนี่ยก็คือเป็นโทนสีอะไรครับแล้วก็ทำไมถึงเลือกเป็นโทนสีนี้เป็นโทนสีที่เราคิดว่าไปทางเอิร์ธโทนครับมันเป็นเทาอมครีมที่น่าจะเรียกว่าโทปนะครับมันก็จะเป็นเฉดงั้นทั้งหมดสำหรับผมเองเนี่ยโทนสีนี้ทำให้บ้านมันไม่ได้สว่างจ้าหรือว่าโมเดิร์นมากในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำให้บ้านมันดูซึมเศร้ามากมันก็จะเป็นเหมือนกลางๆแล้วก็เฉดพวกนี้ดูแลรักษาง่ายสำหรับผมครับคือบางคนเนี่ยพอเราไปเบอร์เทาเลยก็อาจจะแบบ
ดูขรึมดูอาจจะมีอายุสำหรับบางคนไปไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนี้พอมันมีน้ำตาลมีครีมเข้ามาเบรกหน่อยเนี่ยก็ทำให้มันดูละมุนแล้วก็ผมว่าก็เป็นหนึ่งโทนสีที่ก็ดูลักชัวรี่นะครับแล้วก็นี่วันนี้ชุดคุณโกวิทก็ใส่มาเพื่อแบบดูเนียนเลยนะครับการเลือกเฟอร์นิเจอร์เองก็เหมือนกันใช่ไหมฮะเพื่อให้โทนสีมันตามกลืนกันไปหมดเลยครับแล้วก็จะเลือกโทนสีที่มันไปทางเอิร์ธโทนทั้งหมดแล้วก็มีเน้นเฉดสีบางอย่างขึ้นมาเป็นจังหวะที่เราอยากจะเน้นเป็นสีน้ำตาลอมส้มนิดนึงนะครับเข้ามาแทรกแล้วก็สีบรอนซ์รวมทั้งเราก็จะมีสีเหลืองของหนังแพะขึ้นมาทำเคาน์โต๊ะนี่เหรอข้างๆครับโอ้แต่ก็มีการเคลือบไว้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อาจจะมีความแตกต่างจากที่คนทั่วไปคิดไว้อยู่ก็คือปกติแล้วถ้าเป็นดับเบิลรูมตรงนี้พื้นที่นั่งเล่นตรงนี้เนี่ยแน่นอนจะต้องมีแชนเดเลียร์ห้อยลงมาอย่างนี้นะฮะแต่อันนี้ไม่ได้ห้อยตรงนี้เลือกมาห้อยมาตรงนี้แทนนะครับวิธีการคิดคือเป็นยังไงฮะตำแหน่งของไลติ้งตรงนี้ครับจริงๆผมคิดว่าหลักการคงเหมือนกันในแง่ดีไซน์ทุกคนก็อยากจะห้อยในจุดที่เน้นนะครับแต่สำหรับผมอยากจะเน้นตรงโถงที่เป็นทางเข้าไม่ได้เน้นตรงฝั่งนู้นก็เลยมาเน้นตรงที่นั่งที่เป็นจัดเป็นเหมือนนั่งดื่มกาแฟนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งได้ก็มาเน้นที่มุมนี้แทนครับแล้วก็ตรงกับทางเข้าครับคือจะเห็นว่ามันจะมี2จุดคือจุดนี้เป็นลูกบาน2ลูกแล้วก็ด้านหน้าทางเข้าเลยครับตรงนี้เองถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปเราก็อาจจะคิดว่าต้องมีเป็นโต๊ะรับประทานอาหารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าด้านหลังตรงนี้เป็น pantry แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่โต๊ะไปอยู่แยกอีกจุดนึงเลยเป็นส่วนทานอาหารจริงๆอันนี้อาจจะทานเล่นหรือว่าทานน้ำชาที่เป็นมุมหนึ่งที่หลายๆครั้งเราไม่ได้จัดมุมอย่างนี้ไว้ในบ้านคือหลายครั้งเราก็ทานเค้กหรือว่าทานชาที่ห้องอาหารสำหรับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แตกต่างครับเราได้อีกบรรยากาศหนึ่งของบ้านในวิธีที่เราใช้ชีวิตผมคิดว่าอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราเดินมาดูส่วนของแพนทรีบ้างชุดครัวเองก็ถือว่าเป็นโทนสีที่ตามกันหมดเลยนะครับมุมแพนทรีครับสวยงามเหมือนกันนะฮะแต่ว่าโทนสีนี้จะค่อนข้างมีความเทาจะไม่ได้มีแบบน้ำตาลหรือครีมเข้ามาเจือเท่าไหร่นะครับจะเจือน้อยลงนิดนึงครับผมตอนที่เลือกนี่มีวิธีการเลือกยังไงไหมครับสำหรับชุดครัวหลักๆเราเลือกจากฟังก์ชันที่จะใช้สอยตรงนี้นะครับตรงนี้เราอยากมีไอแลนด์ที่ใหญ่นะครับแล้วก็เก็บของได้เยอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยด้านนี้จริงเป็นตู้หน้าหลังเลยตรงนี้เป็นตู้ครับนี่เปิดได้เลยครับตู้หน้าหลังเลยครับแล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังที่เราอยากเหมือนอยู่ที่แพนทรีแล้วก็เห็นต้นไม้แล้วก็มีแสงลงมาแล้วช่องนั้นจะต้องเป็นช่องแสงที่ลงมาจากด้านบนแล้วก็เป็นช่องระบายลมด้วยครับทั้งที่จริงๆแล้วตรงนี้ด้านหลังเป็นมีอีกห้องนึงอยู่เราก็สามารถเหมือนออกแบบแพนทรีเพื่อทำให้มีบรรยากาศของแสงเข้ามาในส่วนแพนทรีได้ด้วยนะครับก็คือด้านหลังตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์เป็นคอร์ดไปด้วยนะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้เข้าไปมีแสงธรรมชาติเข้ามานะครับแล้วก็ลมถ่ายเทได้ด้วยส่วนของผนังด้านหลังตรงนี้นะฮะเป็นฟีเจอร์วอลเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็เรียกว่าผนังตกแต่งลักษณะหนึ่งก็ใช้คำว่าละมุนก็ได้เวลาเรามีคิ้วอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ถึงกับเป็นรายละเอียดมากๆมันก็ทำให้บ้านมันดูเหมือนมีรายละเอียดที่มันเข้าถึงอีกลักษณะหนึ่งครับเป็นการเพิ่มรายละเอียดให้กับผนังครับซึ่งถ้าสมมุติว่าด้านนี้เป็นหินด้านนี้ก็หินอีกก็อาจจะเยอะเกินไปนะครับอันนี้ก็เปลี่ยน texture เปลี่ยนรูปแบบแพทเทิร์นเขาหน่อยบางคนเห็นก็อาจจะได้ไอเดียว่ามันลักษณะการทำคิ้วบัวแบบที่โมเดิร์นมันก็สามารถทำได้นะฮะเพราะว่าตัวขอบเราไม่ได้มีเป็นแบบโค้งวนอะไรแบบนี้นะนี่ก็คือเป็นเหลี่ยมๆเลยอีกจุดหนึ่งที่อยากพูดถึงก็คือส่วนของระเบียงด้านข้างตรงนี้นะครับด้วยความที่ตอนแรกคุณโกวิทเล่าเรื่องของบริบทโดยรอบที่มีอาคารสูงอยู่ในระยะประชิดเหมือนกันนะครับวิธีการแก้ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ต้นไม้เข้ามาช่วยด้วยใช่ไหมครับอย่างระเบียงส่วนนี้มีการดีไซน์ไว้ยังไงบ้างนะก็เนื่องจากติดกับอาคารอีกข้างหนึ่งแล้วเราก็อยากมีกระจกนะครับเพื่อระบายอากาศได้เราก็อยากได้แสงเข้าเพราะงั้นเนี่ยเราก็ใช้ดีไซน์ของแลนด์สเคปเอาต้นไม้สูงเข้ามาช่วย
รวมถึงเราถึงมีทางเดินที่สำหรับเซอร์วิสที่เป็นระเบียงแล้วก็นั่งเล่นได้ด้วยนะครับแล้วก็วางต้นไม้กระถางขนาดใหญ่อันนี้คือต้นเกตกระโห้ที่เน้นตรงช่วงทางเข้าจากโถงหลักเพื่อที่จะบังอาคารข้างเคียงได้ในตัวครับผมครับอันนี้ก็เลือกเป็นกระถางแบบไซส์ใหญ่เลยนะครับครับอันนี้ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนที่สามารถจะเปิดออกได้นะครับแล้วก็เฟรมใหญ่เลยพอเปิดออกเนี่ยก็จะเชื่อมโยงพื้นที่ภายในกับภายนอกได้ด้วยในช่วงเวลาที่อาจจะแบบไม่ได้ใช้แอร์ก็เปิดให้ลมถ่ายเทได้ครับอันนี้มีมุ้งลวดอยู่นะครับผมเห็นอยู่แต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่ใช่มุ้งลวดแบบธรรมดาเท่าไหร่น่าจะเป็นแบบเหมือนเฟียมอะครับที่เป็นจีบๆอะไรเงี้ยครับครับมันเป็นม้วนอย่างนี้ครับไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแบบนี้อันนี้คือเหมือนมีแกนอยู่ตรงกลางแล้วมันก็ม้วนคลี่ออกมาอย่างนี้นะครับถ้าเทียบกันแบบนี้กับแบบจีบที่เหมือนบานเฟียมเนี่ยคุณโกวิทว่าแบบไหนมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงไหมฮะจริงๆอยู่ที่ใช้งานเนื่องจากอันนี้สเกลสูงมาก3.30 เมตรมันก็มีมุ้งลักษณะนั้นอาจจะไม่สามารถใช้งานแต่ลักษณะนี้ได้อาจจะต้องเป็นมุ้งอีกลักษณะหนึ่งที่สามารถทำได้สูงกว่าปกติได้ครับจริงๆพอมันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยทุกอย่างจริงๆเราต้องเลือกหมดเลยวงกบอะไรพิเศษฟิตติ้งที่สามารถจะใช้งานได้ดีมุ้งลวดเองก็เช่นเดียวกันนะครับคือส่วนตัวเรามองเรารู้สึกว่าเวลามันม้วนกลับเข้าไปมันจะเก็บได้สนิทไหมใช้งานไปยาวๆจะคงทนไหมแต่นี้ก็คือใช้มานานแล้วผ่านการใช้มานานแล้วใช่ไหมครับซึ่งสำหรับผมชอบมากกว่าที่เป็นมุ้งที่เป็นแผ่นที่ค้างอยู่เพราะอันนั้นผมคิดว่านั้นมันฝุ่นมันเยอะครับเพราะปกติส่วนใหญ่เราก็โอกาสที่เปิดระบายอากาศก็อาจจะไม่ได้ถี่มากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระจกเฉยๆไม่งั้นทำไมเราไม่เก็บมุ้งเข้าไปเพื่อไม่ให้มีฝุ่นอยู่ที่มุ้งแล้วก็ทำความสะอาดง่ายกว่าที่กระจกครับแต่สำหรับบ้านหลังไหนที่ถ้าเกิดว่ามีแบบเป็นประตูไซส์ใหญ่ๆแบบนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับก็เป็นวิธีการจัดการซึ่งผมก็รู้สึกว่าน่าสนใจดีแล้วก็ดูคงทนใช้งานได้ดีเลยไม่ต้องกังวลเรื่องของยุงหรือแมลงจริงๆแล้วหลายๆหลังเกือบทุกหลังเลยดีกว่าที่มีพื้นที่ภายในภายนอกอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะถามมาตลอดว่ายุงยังไงแมลงเป็นยังไงเพราะว่าส่วนมากเขาจะเห็นว่าบางบ้านเหมือนไม่มีมุ้งลวดเพราะว่าพอมันมีแล้วมันก็ดันไปอยู่อีกฝั่งนึงมันก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับหรือบางทีมันไม่สวยงามบ้างอะไรแบบนี้ก็หลักคือว่ามันก็ได้เห็นกระจกเต็มกระจกจริงครับแล้วก็ไม่ต้องเห็นฝุ่นด้วยของแผงของมุ้งลวดที่ค้างอยู่ได้เห็นมุ้งลวดแบบนี้แล้วทีนี้ผมก็ลืมถามไปเรื่องของทิศทางของแสงแดดแล้วก็ทิศทางของลมคือการวางตัวของบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับครับด้านทิศใต้อยู่ด้านหลังลมจะมาจากด้านทะแยงเข้ามาเพราะงั้นนี่จะเป็นทะแยงทิศตะวันออกและด้านนี้เป็นตะวันตกนะครับก็เวลาที่เป็นอย่างนี้เราก็จะดีไซน์ให้ด้านไหนที่โดนแดดตะวันตกก็จะมีการบังแดดด้วยฟาสาดของระแนงนะครับรวมถึงใช้ต้นไม้แทนฟาสาดระแนงบางส่วนไม่งั้นมันก็จะเป็นส่วนที่ประกอบกันเพราะงั้นเนี่ยวิธีวางต้นไม้ระวังตั้งแต่แรกพร้อมตอนออกแบบอาคารว่ามันควรจะมีต้นไม้ตรงไหนแล้วตรงไหนเราไม่ควรจะมีฟาสาดตัวไหนจะใช้ต้นไม้แทนเพื่อให้บรรยากาศตามที่เราวางผังว่าตรงนี้ออกมาแล้วจะให้เห็นมุมยังไงจากข้างในครับแล้วมีจุดหนึ่งที่คุณโกวิทมีบอกผมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีส่วนของอาจจะเป็นชายคาหรือส่วนยื่นหุบอะไรที่มีการคิดมาเพื่อให้สามารถกันแดดกันฝนได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับในส่วนของภายนอกอาคารด้วยใช่ไหมครับครับตรงนี้มีคิดมายังไงบ้างคือเวลาปกติที่เราออกแบบบ้านที่เป็นกล่องบ้านที่เป็นสไตล์กล่องเนี่ยมันอันนี้ที่จะมีผลกระทบเยอะก็คือว่าแล้วมันจะโดนแดดไหมแล้วมันจะร้อนไหมแล้วมันจะทำยังไงถึงจะกันฝนได้ในดีไซน์นี้ถ้าสังเกตมันก็จะเป็นกล่องแต่เป็นกล่องที่กระจกเนี่ยมันถูกซ่อนหลบเข้ามาเพื่อให้ไม่โดนแดดโดนฝนแล้วก็ตอนที่ฝนตกเนี่ยคุณสามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วยซึ่งอันนั้นเป็นอันหนึ่งที่สำหรับเราสำคัญมากที่เวลาหน้าฝนแทนที่หน้าฝนแล้วเราต้องปิดหน้าต่าง
เพื่อกันฝนสาดแล้วก็อบข้างในแล้วบางทีต้องเปิดแอร์ต่อซึ่งผมคิดว่าอันนั้นก็เป็นอันนึงที่ในดีไซน์และต่างๆนี้ในบ้านที่เป็นกล่องๆอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ตอบที่เราตั้งใจให้มันเกิดขึ้นในดีไซน์เนี้ยครับครับก็คือไม่ต้องกลัวฝนสาดเลยครับจะมีส่วนของส่วนยื่นครับที่การฝนไม่ให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวแดดด้วยเราก็ไม่ต้องใส่ม่านด้วยถ้าสังเกตตรงนี้ไม่มีม่านเลยครับเรื่องสังเกตไปนะฮะแต่ในขณะเดียวกันส่วนตัวเพราะผมม่านเพราะฝุ่นเยอะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องจัดการหลายๆคนก็ไม่ชอบม่านเท่าไหร่แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องความเป็นส่วนตัวนี่เราต้องการทุกคนดังนั้นการดีไซน์แบบตัวภาษาภายนอกอย่างตัวนี้มีเป็นแบบลักษณะของระแนงอลูมิเนียมกั้นไว้ให้ใช่ไหมครับแล้วก็ระดับที่ต่ำลงมาหน่อยก็ยังคงมีแนวของต้นไม้อยู่ซึ่งพวกนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ต้องช่วยกันหาทางคิดว่าแบบอะไรที่จะสามารถสร้างความเป็นส่วนตัวได้ครับแล้วเราใช้ต้นไม้เป็นส่วนหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมคือไม่ใช่เราไม่ได้ใช้แต่เฉพาะสถาปัตยกรรมที่ทำให้มันเกิดขึ้นในตัวดีไซน์ครับก็จะเป็นอีกลักษณะนึงที่เราชอบลองสนุกกับออกแบบต้นไม้รวมพร้อมตัวตึกครับผมพร้อมอินทีเรียด้วยคือไม่ได้มองว่ามันเป็นต้นไม้แต่ว่ามองว่าเหมือนจะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาร์คิเทคเจอร์ก็ได้ใช่โอเคครับให้คุณอุเวศพูดถึงห้องอาหารนิดนึงได้ไหมครับว่าผมก็เรียกจริงจังห้องรับประทานอาหารนะทำไมถึงตั้งใจแยกไปไว้อีกห้องนึงแล้วก็ถือว่าให้พื้นที่เยอะทีเดียวเลยนะครับครับห้องนั้นจะติดกับห้องครัวไทยเลยแล้วก็เป็นห้องหนึ่งที่มีความเป็นส่วนตัวได้เลยแล้วก็สามารถทานอาหารที่มีกลิ่นอะไรก็กลิ่นก็จะไม่ออกมาแล้วมีประตูกั้นแอร์อะไรเรียบร้อยต่างหากก็เลยออกแบบว่าอีกมุมหนึ่งของตัวบ้านซึ่งก็จะใกล้กับแพนทรีตรงนี้จริงๆแล้วมันคือเป็นรูปสามเหลี่ยมแพนทรีอยู่ตรงกลางแล้วก็มีห้องอาหารอยู่มุมนู้นแล้วก็มีเหมือนชุดนั่งทานน้ำชาฝั่งนี้นะครับมันก็จะเสิร์ฟ2ด้านได้ด้วยและด้านหลังของห้องอาหารก็จะกลายเป็นครัวไทยที่เป็นครัวสแตนเลสคุกจริงทำจริงเลยครับแสดงว่าฝั่งด้านหลังตรงนี้เนี่ยนอกจากมีครัวไทยแล้วก็เป็นส่วนเซอร์วิสของแม่บ้านต่างๆด้วยก็จะอยู่ฝั่งปีกนี้เลยครับผมโอเคครับจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีก1ห้องนอนบนชั้น1ซึ่งก็เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่นะครับห้องนี้ที่คุณโกวิทเกินกับผมไว้ว่าเป็นห้องที่มีอิลลูชันเหรอฮะครับมีเตียงอยู่เตียงเดียวป่ะฮะใช่ครับแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามี2ครับผมตอนแรกคือมองไปแล้วก็แบบนี่มันเป็นแนวกระจกหรือเปล่าแล้วมันก็สะท้อนกันอะไรอย่างนี้ฮะครับจริงๆแล้วคือมี2เตียงครับแต่ทุกอย่างนี่แต่งเหมือนกันหมดเลยครับผมผ้าปูหัวเตียงโคมไฟพรมอะไรนี่คือเหมือนกันหมดเลยนะฮะแล้วใช้กระจกทำให้ดูเหมือนว่ามันสะท้อนอยู่ครับนี่ว่าข้างๆคือกระจกเงาคือเมื่อกี้ถ้าเกิดผมมาคนเดียวผมคงไม่กล้าเดินมาตรงนี้แล้วคงต้องรออยู่ว่าถ้าเดินแล้วจะชนกระจกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคุณพ่อคุณแม่ก็คือรีเควสต์มาว่าขอเป็นแบบเตียงแยกแบบนี้เพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีผนังกั้นการเสียงถ้าเกิดเปิดทีวีแยก2เครื่องครับเราก็ไม่อยากให้เข้ามาแล้วเห็นเป็น2เตียงครับลองนึกดูว่าทำยังไงมันถึงจะมีความรู้สึกว่าเข้ามามี1เตียงแต่จริงๆแล้วมี2เตียงซ่อนอยู่ครับสำเร็จไหมฮะสำเร็จครับก็ทำให้ตัวดีไซน์ดูมีความเหมือนคล้ายๆกับว่าคุณโกวิทก็ช่วยคิดเพิ่มเติมให้ครับแล้วก็มันก็ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับคือผมก็ไม่รู้ผมคิดเยอะไปไหมมันก็จะเป็นฟีลเหมือน to become one อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบคิดเผื่อให้ทางเจ้าของในแง่มุมเรื่องของความสัมพันธ์หรือเวลามาอยู่มันก็มีอะไรที่มัน behind แฝงเข้ามาครับใช่เลยครับผมคิดว่าเป็นแง่ของความรู้สึกในแง่ความรู้สึกใช่ครับแล้วก็หลายๆครั้งในงานออกแบบเนี่ยเราออกแบบอยากจะเน้นไปที่ความรู้สึกของลูกค้าที่เกิดขึ้นตอนที่เขามาใช้ space นอกจากฟังก์ชันที่ต้อง practical ด้วยนะครับซึ่งรูปแบบนี้จริงๆก็ถือว่าเป็นคือส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็มันก็ทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งว่าเวลาที่มีสถาปนิกออกแบบความต้องการของแต่ละบ้านของแต่ละคนจริงมันแตกต่างกันมากเลยครับ
มันอาจจะมีความต้องการบางอย่างที่มันเฉพาะมากๆอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าสามีสามารถจะแบบว่าส่งต่อแล้วก็สร้างผลลัพธ์นั้นออกมาให้ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็จะแฮปปี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคุณโกวิทก็คือเรื่องของวัสดุพื้นครับจากส่วนนั่งเล่นภายนอกพอเข้ามาในห้องนอนเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้แล้วซึ่งปูเป็นลายแบบก้างปลานะฮะแต่ว่าผมเห็นว่ามีการใช้เป็นแบบแผ่นที่ค่อนข้างยาวเลยทำให้ลายเนี่ยมันจะเป็นลายที่เป็นสเกลค่อนข้างใหญ่แตกต่างจากโดยทั่วไปที่ผมเห็นมาเลยอันนี้ทำไมถึงเลือกให้เป็นสเกลแบบนี้แล้วก็ไม้นี่เป็นไม้อะไรครับอันนี้เป็นไม้สักนะครับแล้วก็ไซส์ยาว1.20 เราใช้ลายก้างปลาที่เป็นสเกลใหญ่ทำให้มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งของบ้านที่สเกลเราสูงนะครับมันก็จะทำให้เวลาเราเข้ามาเนี่ยมันจะไม่เป็นเหมือนแพทเทิร์นเล็กๆอยู่ในพื้นที่ขนาดใหญ่อันนี้คือ proportion ที่มันสอดคล้องกันครับปกติคือเราไปก็จะเห็นถี่กว่านี้ในหนึ่งพื้นที่ก็จะเห็นแบบลายที่เป็นซิกแซกมากกว่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นการปรับสเกลของมันตามขนาดต่างๆเลยฟังก์ชันของห้องนี้เนี่ยนอกจากส่วนพักผ่อนที่แยกเป็น2เตียงแบบนี้นะครับเหมือนเป็น2ห้องย่อยๆนะครับจะเห็นว่ามีประตู2บานนี้อันนี้คือออกไปยังส่วนไหนฮะหรือเป็นห้องน้ำป่ะครับเป็นระเบียงที่ติดแอร์เป็นระเบียงอินดอร์แต่ก็มองออกไปเห็นอยู่หลังบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังลึกๆเข้าไปนี่ก็ walk-in closet ใช่ไหมครับผมแล้วก็ห้องน้ำอยู่ด้านหลังครับส่วนของผนังตรงนี้เนี่ยก็ยังมีการเซาะร่องที่อาจจะล้อไปกันกับส่วนผนังตรงนั่งเล่นนะครับใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราขึ้นไปชั้น2กันต่อนะครับได้เลยครับตอนนี้เดินขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าบันไดเนี่ยจะเป็นเหมือนสคัลปเจอร์ของบ้านเลยครับเดี๋ยวเริ่มจากให้คุณโกวิทเล่าให้ฟังก่อนว่าดีไซน์ของบันไดเนี่ยทำไมถึงออกมาเป็นฟอร์มนี้คือส่วนช่วงด้านล่างเนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับแล้วเราก็จะมาเจอชานพักเสร็จแล้วมันก็จะตัดเป็นตรงๆพุ่งขึ้นมาที่ชั้น2เลยครับอันนึงคือว่าบันไดที่โค้งเลยเนี่ยบางทีเดินแล้วก็ยากนิดนึงนะครับเพราะงั้นเนี่ยเราก็ทำบันไดที่โค้งด้วยและเดินง่ายก็เลยออกมาเป็นออปชันแบบนี้ครับก็จะเป็นลักษณะของการผสานกันอย่างเมื่อกี้ที่บอกคือถ้าเป็นบันไดวนแบบสไปรัลเลยเนี่ยไอตัวของลูกนอนหรือว่าตัวขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบเหมือนสามเหลี่ยมหน่อยๆใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ยจะเห็นว่าตรงช่วงของชานพักเองเนี่ยค่อนข้างจะกว้างเลยครับถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีผู้สูงอายุด้วยแบบนี้ก็จะปลอดภัยกว่าแล้วก็เดินง่ายและในขณะเดียวกันได้ความรู้สึกของที่เป็นเหมือนชิ้นงานศิลปะที่ลอยอยู่บนโถงใช้ตัวเส้นเคิร์ฟเส้นโค้งเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเรานำสายตาขึ้นมาสู่ข้างบนครับก็อาจจะเป็นฟอร์มที่ดูแปลกตาแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบสไปรัลเหมือนทั่วไปที่เราเคยเห็นนะฮะทีนี้ในส่วนของดีเทลเนี่ยมีหลายจุดเลยทั้งเรื่องของราวกันตกมือจับอะไรอย่างนี้นะครับบางบ้านก็อาจจะเป็นกระจกใสเป็นอะไรแบบนี้อันนี้ก็คือคุณโกวิทดีไซน์ให้เป็นทึบเลยแล้วก็ไลติ้งในแต่ละส่วนเนี่ยโอ้โหมันแฝงเยอะมากอย่างตรงส่วนของแถวขั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นขั้นแบบเต็มนะครับมีเว้นมาแล้วก็มีการซ่อนร่องซ่อนไฟอะไรต่างๆหรือตรงมือจับด้วยเล่าดีเทลเหล่านี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับจริงๆแล้วเรื่องไฟเนี่ยเราใช้ไฟเป็นตัวนำทางที่อยากให้เกิดขึ้นคือว่าเวลาเดินมันไม่สะดุดแล้วก็เห็นทางโดยเฉพาะกลางคืนนะครับแล้วในขณะเดียวกันไม่จ้าสายตาแสงที่อยู่ด้านล่างทำให้เวลาเราเห็นขั้นโดยที่ไม่ได้ส่องมาที่ตาเรานะครับในหลักการเป็นอย่างนั้นแล้วก็ในดีเทลของวัสดุที่ใช้ถ้าสังเกตที่เราบอกว่าที่คุณแก๊ปบอกว่าเราเว้นเข้ามาเวลาทำความสะอาดพื้นเนี่ยมันก็จะไม่ม็อบมันก็จะไม่ไปถูที่ผนังมันก็จะช่วยให้ได้ในระดับหนึ่งว่าผนังเราก็จะสะอาดตลอดเวลาก็เป็นรายละเอียดอันหนึ่งที่เราอยากให้การดูแลรักษาง่ายและขนาดเดียวกันกลายเป็นดีไซน์ในตัวซึ่งจริงการทำแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาในการทำนานกว่าแน่ๆแล้วก็มีคอสอะไรที่เพิ่มเติมด้วยนะครับอย่างตรงท้องบันไดด้านใต้ก็มีการติดไฟเป็นเส้นไปด้วยใช่ไหมครับ
ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้จากข้างใต้ไม่มืดแล้วก็ทำให้บรรยากาศโดยรวมมันกลายเป็นเหมือนชิ้นงานศิลปะที่รออยู่นะครับแล้วก็พอเราขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆพื้นเองเนี่ยก็จะเป็นไม้สักเหมือนกับห้องนอนนะครับซึ่งมันก็จะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตรงบันไดขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงด้านบนตรงนี้เนี่ยลักษณะก็คือเป็นโถงทางเดินยาวๆเลยซึ่งมันก็จะมีความคล้ายคลึงอย่างหนึ่งกับบ้านของคุณโกวิทที่เราเคยเห็นมาที่คุณโกวิทบอกว่าจะชอบมีลักษณะของสะพานที่เชื่อมเข้าสู่ห้องนอนอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ยังคงเป็นแนวความคิดคล้ายๆกันไหมครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเวลาที่เราวางเลเยอร์ว่าตรงนี้จะเป็นเหมือนกึ่งคอร์ดยาร์ดแล้วก็ทำเป็นบันไดสะพานที่เชื่อมระหว่างคอร์ดยาร์ดก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันเชื่อมสเปซกันแล้วก็เชื่อมความรู้สึกของคนในบ้านด้วยครับแล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเราก็จะมองเห็น2ฝั่งที่เปิดโล่นะครับมีแสงธรรมชาติเข้ามาเพราะมีการเจาะช่องแสงด้านบนด้วยอีกจุดหนึ่งคือเรื่องของแสงนะครับเรื่องของไลติ้งตั้งแต่ที่อยู่ด้านล่างแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีโคมที่คุณโควิทดีไซน์ให้อยู่ในตำแหน่งที่พิเศษหน่อยแล้วก็ห้อยลงมาถึงแบบบริเวณที่ใช้งานเลยพอขึ้นมาด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆตามฝ้าเนี่ยไฟที่เป็นดาวไลท์น้อยมากซ่อนอยู่มากกว่าเป็นแบบ indirect light นะครับแล้วก็อย่างตรงทางเดินตรงเนี้ยจะเห็นว่ามีดาวไลท์แบบติดกันทีๆเลยเป็นแนวยาวไปเลยถ้าให้พูดถึงแนวคิดการออกแบบ lighting ของบ้านหลังนี้หน่อยว่าเป็นยังไงทำไมถึงแบบเลือกใช้เป็น indirect มากกว่าไม่ได้มีไฟจ้าอะไรแบบนี้ครับครับสำหรับเราอยากจะออกแบบตัว lighting ที่เป็น indirect เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะได้ไม่จ้าตาเราแล้วก็สำหรับผู้สูงอายุบางทีเป็นดาวไลท์แล้วฝัดมาที่ตาบางทีก็รู้สึกเหมือนจ้าลูกตานะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เป็น indirect มันก็จะรู้สึกเหมือนละมุนอย่างที่คุณแก๊ปว่าก็จะสังเกตเห็นว่าตรงทางเดินเราก็จะมีอัพไลท์ที่ข้างทางเดินโดยที่ไม่ใช่แสงลงมาจากด้านบนอย่างเดียวเพราะงั้นเวลาเราเดินเราก็จะเป็นเหมือนไฟนำทางตลอดทั้งเส้นนะครับแล้วก็ทำให้ความรู้สึกของการเดินเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งมากกว่าที่แสงลงมาจากด้านบนครับพอพูดถึงอัพไลท์ตรงนี้แล้วเนี่ยผมพูดถึงตัวกระจกที่เป็นแบบว่าแนวการตกตรงนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับไม่ได้เป็นกระจกใสธรรมดาแต่ว่ามันมีเป็นลายแบบเป็นสตริปแบบเส้นนอนแบบนี้นะครับอันนี้ทำไมถึงเลือกให้มันมีลายแบบนี้ขึ้นมาครับลายนี้จะทำให้ตอนที่อัพไลท์ขึ้นมามันเห็นเส้นขึ้นมาเห็นแสงขึ้นมาไปกับตัวแพทเทิร์นของลายแล้วก็ลายนี้เวลามองจากข้างล่างขึ้นมาเราก็รู้สึกเดินแล้วเหมือนสบายใจอะฮะเป็นความรู้สึกที่เดินแล้วสบายใจที่เป็นความเป็นส่วนตัวในระดับหนึ่งไม่ถึงกับเดินแล้วรู้สึกว่าโปรมากเมื่อมองจากข้างล่างขึ้นมาครับอันนี้มันเป็นลักษณะของลายมันเกิดจากอะไรยังไงนะครับเขาเรียกเซรามิกฟิตนะฮะเป็นสีเซรามิกที่เคลือบอยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นครับก็เป็นสีที่ทนแล้วก็จริงๆเราใช้กับภายนอกอาคารด้วยก็กันความร้อนได้ด้วยในระดับหนึ่งครับก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกับผนังกระจกรอบอาคารอันนี้คือมันกระจกค่อนข้างหนาเหมือนกันนะครับมันคือเป็น2แผ่นแล้วมีเว้นแกปตรงกลางไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วมันคือแผ่นเดียวเลย2แผ่นแล้วก็มีฟิล์มเซฟตี้อยู่ตรงกลางที่เป็นเซฟตี้รุ่นพิเศษที่เวลาแตกแล้วมันไม่หลุดลงไปครับเป็นกระจกลามิเนตซึ่งบ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าเราดูตอนกลางคืนก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยครับในแง่ของการดีไซน์ไลติ้งจริงคืออยากให้มันเกิดอารมณ์แบบไหนครับหรือว่าเป็นซีนแบบไหนหรือเปล่าสำหรับบ้านหลังนี้จริงๆก็เป็นความรู้สึกที่เขาเข้ามาแล้วเขาจะมีประสบการณ์เหมือนอบอุ่นมีประสบการณ์ที่เหมือนโคซี่ในขณะเดียวกันไม่มืดครับโอเคครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือเรื่องของวิธีการปูพื้นแล้วกันนะครับอย่างเราจะเห็นว่าเมื่อกี้จากห้องนอนมาปูเป็นแบบก้างปลาให้ข้างบนพอขึ้นมาด้านบนเนี่ยวิธีการปูของไม้ก็คือคุณกวิทจะมีการเหมือนแบ่งเป็นล็อกไว้นะครับปูเรียบๆไว้แล้วก็พออีกล็อกนึงมาเนี่ยมันเหลื่อมกันนิดนึงใช่ไหมครับจริงๆก็ช่วยให้รอยต่อมันเรียบขึ้นนะฮะเพราะว่าเวลาที่รอยต่อมันเป็นรวมตัวกันเนี่ยเวลามันบิดมันอะไรมันก็จะเห็นชัดอันนี้ก็จะทำให้มันกลืนได้ในระดับหนึ่งครับคือพอพูดถึงลักษณะการปูเนี่ยจะเห็นว่ามันมีวิธีการปูให้เกิดแพทเทิร์นที่แตกต่างไปเลยอย่างตอนแรกสุดที่เราพูดถึงผนังไปก่อนใช่ไหมครับอย่างมุมนี้เองเนี่ยพอผมมองลงไปด้านล่างพื้นชั้นหนึ่งเราดูวันอีกทีนึงพื้นชั้นหนึ่งก็วิธีการปูก็มีความแรนดอมเหมือนกันก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบเหมือนสลับเป็นอิฐหรืออะไรธรรมดาทั่วไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คิดว่าเวลาปูในลักษณะนี้ก็ทำให้เศษเหลือน้อยลงแล้วเราเอาเศษส่วนที่เหลือไปใช้กับสิ่งอื่นได้ก็จะดูไม่ออกแล้วก็ทำให้บรรยากาศของแต่ละส่วนจริงๆถ้ามองไปในหนึ่งช่องมองไปจริงๆในหนึ่งช่วงของจังหวะของแพทเทิร์นมันไม่เหมือนกันเลยสักช่องนะฮะมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งครับถามคุณโกวิทถึงเรื่องของการ maintenance หรือว่าการบำรุงรักษานิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าจริงๆคุณโกวิทก็มีเกริ่นไปแล้วว่าบ้านหลังนี้หรือว่าบ้านทุกๆหลังที่เราเคยคุยกันก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยครับอย่างบ้านหลังนี้เองมีวิธีการคิดมายังไงบ้างครับในแง่ของเวลาที่เป็นโถงสูงเรื่องของการเปลี่ยนไฟก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวตำแหน่งไฟเราก็จะดีไซน์ให้อยู่ในตำแหน่งที่เปลี่ยนถึงอย่างเช่นตรงทางเดินที่เป็นทางเชื่อมความสัมพันธ์เนี่ยครับก็ไฟก็จะอยู่ในดาวไลท์อยู่ในตำแหน่งนั้นที่จะสามารถเปลี่ยนได้จากชั้นนั้นส่วนของชั้นล่างถ้าสังเกตไฟเราห้อยมาค่อนข้างต่ำจริงๆเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนจากตำแหน่งล่างได้เลยนะครับแล้วส่วนที่ไฟที่อยู่ในระดับสูงในบางช่วงที่จะต้องมีแสงเพื่อไม่ให้มันมืดไปเราก็ใช้หลอดที่สามารถมีอายุการใช้งานที่ยาวนะครับอันนั้นคือหลักการอันหนึ่งที่ใช้ในแง่ของการเมนเทนแนนซ์เรื่องไฟนะครับหรือแม้กระทั่งอันนี้ถามต่อไปแล้วกันว่าพอเป็นแบบโถงสูงผ้าเพดานสูงเนี่ยสมมติคนบอกแล้วกระจกยังไงหรือมีอยากย่งอยากย่ายยังไงอันนี้เวลาถึงช่วงเวลาหนึ่งเขาก็จะต้องจ้างคนมาทำความสะอาดใช่ไหมครับซึ่งเราก็อาจจะมีการนั่งร้านต่อขึ้นไปอย่างนี้ไหมครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบันไดก็คือปีหนึ่งก็สามารถให้ช่างเข้ามาคนทำความสะอาดที่เป็นมืออาชีพก็มาทำงานทีนึงเพราะสำหรับผมคิดว่าอาคารจำเป็นต้องมีการบำรุงรักษาแล้วก็รวมถึงภายนอกภายในด้วยนะครับก็ถึงเวลาสักปีหนึ่งก็อาจจะจำเป็นต้องมีช่างเข้ามาทำความสะอาดจากด้านในและด้านนอกเพื่อได้ตรวจตาบ้านแล้วก็ได้ดูในรายละเอียดของบ้านแล้วก็ถือโอกาสในการทำสะอาดในตัวนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกกับบ้านหลังนี้คืออย่างบ้านของคุณโกวิทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีซิกเนเจอร์อย่างหนึ่งก็คือเป็นบ้านโมเดิร์นที่เราจะเห็นเส้นสายชัดเจนมีความคมความแข็งเนี่ยนะฮะแต่กับบ้านหลังนี้เนี่ยมันยังคงมีรูปแบบนั้นอยู่เพียงแต่ฟีลลิ่งที่อยู่ภายในผมกลับรู้สึกว่ามันมีความอ่อนละมุนนะมีความซอฟต์แล้วก็บรรยากาศในเรื่องของไลท์ติ้งรู้สึกว่าเหมือนมันกระทำกับเราได้ชัดเจนเลยอย่างที่ผมพูดถึงบันไดข้างหน้าวิธีการซ่อนไฟดีเทลของตัวบันไดตรงนี้เองก็ตามที่แบบเรามีการซ่อนไฟต่างๆผมว่าไอเอลิเมนต์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเป็นดีเทลเล็กน้อยมันเป็นความอ่อนนุ่มเหมือนกันครับซึ่งมันก็ช่วยตัดกับความคมความแข็งได้เหมือนกันไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นแง่มุมที่คุณวิทย์ตั้งใจตอนออกแบบเลยหรือเปล่าฮะจริงๆแล้วในงานแต่ละหลังเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์ลูกค้าสัมภาษณ์เจ้าของผู้ใช้งานคาแรคเตอร์เขาเป็นยังไงความต้องการที่เขาใช้เป็นยังไงแล้วก็เราก็มาดูถึงแบบที่จะตอบโจทย์อันนั้นแต่ละบ้านแต่ละหลังสำหรับผมคิดว่าบ้านแต่ละหลังมันถูกออกแบบมาเฉพาะคนเจ้าของคนในคนนั้นเลยเพื่อให้ได้เขาใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการรวมถึงจะมีฟังก์ชันที่แตกต่างในแต่ละพื้นที่ที่จะเป็นเหมือนความต้องการที่พิเศษในแต่ละส่วนอย่างเช่นมีมุมทานน้ำชานะครับหรือว่ามีระเบียงที่สามารถเปิดแอร์ได้หรือว่าอะไรต่างๆที่ได้ถูกออกแบบตามความเป็นไปได้ของเจ้าของบ้านกับการใช้สอยของเขาแล้วก็เราก็มาต่อยอดจากสิ่งที่เขาต้องการว่าทำยังไงมันถึงจะเวิร์กแล้วก็เหมือน practical ในการใช้สอยนะครับแล้วทำให้บรรยากาศมันออกมาได้รวมถึง lighting design ด้วยครับซึ่งตรงนี้เองก็ต้องเกิดจากการที่เจ้าของต้องทำกันบ้านเองก่อนด้วยว่าความต้องการเราคืออะไรใช่ไหมครับแล้วพอเวลาจะพูดคุยกับสถาปนิกเองเนี่ยก็เอาความต้องการที่ชัดเจนของเราเนี่ยส่งต่อให้สถาปนิกใช่ครับเวลาที่เจ้าของบ้านมีความชัดเจนในระดับหนึ่งก็ง่ายสำหรับผู้ออกแบบแล้วก็ถ้าเกิดเวลาที่เราได้สัมภาษณ์กันก็จะสามารถทำให้ความชัดเจนได้ชัดเจนขึ้นในงานแต่ละหลังครับ